อีกขั้นตราบใดที่เราไม่คิดยอมแพ้วิทยาศาสตร์มนุษยชาติจะไม่มีวันถึงจุดจบอย่างแน่นอนเอ๋ยมองไปข้างหน้ามนุษย์เอ๋ยอย่าได้หยุดนิ่งมนุษย์เอ๋ย